เราต้องมีนะคะกิ่งสนค่ะสำหรับฐานวงกลมนะคะเมย์จะใช้ราวตัดชุดชั้นในที่เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะแล้วเมย์ก็จะเอามาตัดข้างในออกนะคะหรือถ้าใครหาซื้อฐานที่เป็นวงกลมสำเร็จรูปที่เป็นเหล็กแบบนี้ได้ก็ใช้แบบนี้ก็จะสะดวกกว่าค่ะตัดออกแล้วนะคะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเอาด้านที่มีร่องไว้ด้านบนนะคะแบบนี้ค่ะขั้นตอนแรกเมย์ก็จะหาจุดที่จะผูกเชือกไว้สำหรับแขวนก่อนนะคะเมย์จะใช้ก้านสน2 สีนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็สีสันค่ะของตกแต่งเมย์ก็จะใช้ที่ก้านเขาเป็นลวดนะคะเพราะว่าจะได้เสียบเข้าไปง่ายๆค่ะส่วนตัวนี้เมย์จะเอามาไว้พันช่อก้านสนค่ะแบบนี้ค่ะตัวนี้นะคะขาดไม่ได้เลยผลสีแดงของต้นโฮลี่หรือว่าเบอร์รี่สีแดงค่ะเดี๋ยวเรามาจับช่อกิ่งสนกันก่อนเลยนะคะช่อหนึ่งเมย์ก็จะใช้ประมาณ 4-5 กิ่งแบบนี้นะคะจะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็พันเขาด้วยลวดค่ะใครจะใช้เชือกพันก็ได้นะคะแต่ว่าเมย์จะใช้ลวดพันค่ะเพราะว่าตัวนี้เมย์ซื้อมาถูกแล้วก็ง่ายดีค่ะเสร็จแล้วค่ะได้แล้วนะคะ1 ช่อค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบร่างพวงมาลัยกันเลยนะคะเมย์จะใช้เชือกมัดช่อกิ่งสนติดกับพวงมาลัยค่ะเมย์ก็จะพันเชือกรอบกิ่งสน 2-3 รอบนะคะหลังจากนั้นก็จะมัดเชือกให้แน่นค่ะช่อแรกเสร็จแล้วค่ะต่อมาเราก็จะมาใส่ช่อที่2นะคะเวลาใส่ช่อที่2นะคะให้เบี่ยงยอดช่อออกด้านนอกนะคะแล้วเราก็มาพันเชือกค่ะก็เหมือนเดิมค่ะพันเชือกสัก 2-3 รอบแล้วก็ผูกเชือกนะคะผูกปลายค่ะจะผูกแบบนี้นะคะไม่ต้องตัดเชือกนะคะผูกแบบดึงให้เขาแน่นๆนะคะแบบนี้ค่ะดึงฟุบเขาก็จะแน่นแล้วค่ะแล้วเราก็ค่อยใส่ช่อที่3แล้วก็ช่อต่อไปนะคะเกือบเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ใส่ช่อกิ่งสนหมดแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยค่ะสำหรับการตกแต่งนะคะใครชอบอะไรก็สามารถหยิบจับเข้ามาใส่ได้เลยค่ะอย่างตัวนี้นะคะเมย์ก็จะใส่เบอร์รี่สีแดงหรือว่าผลของลูกโฮลี่นะคะทำง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง Made in Finland ด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ